สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนพลาสติกครับผมเป็นแกลลอน4 ลิตรเป็นแกลลอนบรรจุเครื่องปรุงอาหารที่เราไม่ได้ใช้แล้วตัวนี้แกลลอนเนื้อค่อนข้างหนาจะนำตัวนี้มาใช้กันอีกครั้งครับกลับมาใช้กันครับผมดีกว่าทิ้งไปครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอน4 ลิตรแกลลอนพลาสติกครับผม